สวัสดีค่ะวิดีโอสอนทำพวงมาลัยจิ๋วค่ะขนาดประมาณฝ่ามือเรานิดๆนะคะใช้เม็ดขนาด6มิลทำค่ะเอ็นเราใช้เบอร์30ค่ะเราตัดเอ็นมา1เส้นนะคะเอายาวนิดนึงแต่ยังไงก็ไม่พอเดี๋ยวเรามาต่อเอ็นทีหลังค่ะเริ่มต้นให้เราใส่4เม็ดส่วนเม็ดที่4ลงไปนะคะส่วนเม็ดสีชมพูค่ะเราจะทำแถวที่1แบบนี้นะแถวที่2จะเป็นแบบนี้ค่ะแถวที่3แบบนี้ค่ะเราจะทำทั้งหมด4แถวค่ะแถวที่4ก็คือขึ้นมาเป็นแท่งแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็มาร้อยเชื่อมเป็นวงกลมแล้วก็ทำอุบะมาร้อยเชื่อมเป็นตัวพวงมาลัยค่ะเรามาทำต่อแถวที่1นะคะก็คือซ้ายใส่2เม็ดขวาใส่1เม็ดแล้วก็สวนลงมาแค่นั้นเองค่ะข้อสังเกตคือเราต้องใส่สีให้ถูกตำแหน่งค่ะใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะคะสีมันก็จะเกิดเป็นลายขึ้นมาค่ะแถวที่1แบบนี้นะคะต่อไปเราก็ขึ้นแถว2ค่ะเทคนิคของแถว2ก็คือซ้ายเราใส่2เม็ดค่ะส่วนเม็ดที่2ลงมาฝั่งขวาก็สอดเอ็น1เม็ดทุกครั้งที่เหลือเราแค่ใส่สีให้ตรงตามวิดีโอนะคะต่อไปเราขึ้นแถว3ค่ะแถว3ก็ทำเหมือนกับแถว2เลยค่ะก็คือใส่2เม็ดทางซ้ายส่วนเม็ดที่2ลงมาเมื่อสวนลงมาฝั่งขวาเราจะร้อยสอดเอ็น1เม็ดทุกครั้งวิธีทำมีแค่นี้นะคะแล้วก็ทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดแถวค่ะเราใส่4เม็ดให้ถูกก็จะเกิดเป็นลายแบบนี้นะคะต่อไปเราจะทำแถวที่4ค่ะให้เราใส่1เม็ดเส้นที่อยู่ด้านล่างค่ะแล้วก็ไปร้อยเชื่อมกับอีก1เม็ดที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะข้างล่างจะเกิดเป็นเม็ดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะแบบนี้นะต่อไปเราก็ใส่1เม็ดสวนลงมาค่ะเมื่อสวนลงมาขวาเราจะร้อยสอด N1 ซ้ายร้อยสอด N1 แล้วก็ใส่1เม็ดสวนลงมาขั้นตอนมีแค่นี้นะคะทุกครั้งที่ใส่1เม็ดสวนลงมาขวาจะมีสอด N1 ซ้ายมีสอด N1 นะคะเราจะทำแบบนี้ไปจนสุดแถวค่ะเสร็จแล้วเราก็มาร้อยเชื่อมให้เป็นวงกลมนะคะแบบนี้นะคะก็จะได้ออกมาเป็นตัวพวงมาลัยค่ะไปเราจะทำสายอุบะนะคะแล้วเอามาร้อยประกอบกันนะคะให้เราทำแบบนี้ก่อน1ชิ้นนะคะก็คือเราจะทำส่วนของตรงนี้ค่ะที่เป็นวงกลมสีแดงค่ะให้เราตัดเอ็นมา1เส้นค่ะขนาด70เซนแล้วเราก็ใส่4เม็ดสวนลงไปค่ะใส่4เม็ดใส่สีอะไรบ้างเราใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะจากนั้นก็ขวา1ซ้าย2ส่วนลงมาก็คือเป็นลายเรียบๆเลยนะคะเราก็ทำขึ้นมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็เลี้ยวแถวลงมานะคะจะมีทั้งหมด2แถวนะคะแล้วก็เป็นดอกไม้2ดอกแบบนี้นะคะตรงนี้เราใส่2เม็ดแล้วก็มัดเลยค่ะแล้วเราก็เอาไปร้อยเชื่อมกับตัวพวงมาลัยค่ะวางไว้ตรงกลางแล้วก็ใช้1เม็ดเชื่อมนะคะใส่1เม็ดร้อยไปเม็ดฝั่งตรงข้ามแล้วก็ใส่อีก1เม็ดแล้วก็มัดค่ะแล้วก็ใส่อีก1เม็ดนะคะก็คือมันใส่ทั้งหมด3เม็ดก็จะร้อยเชื่อมกับตัวพวงมาลัยแบบนี้ค่ะพอร้อยเสร็จแล้วให้เราขยับให้มันอยู่ตรงกลางนะนี่ค่ะขยับให้มันอยู่ตรงกลางสวยๆแบบนี้นะคะแล้วเราก็ร้อยยึดกับตัวพวงมาลัยนะคะต่อไปเราจะทำอุบะพวงมาลัยค่ะเริ่มต้นให้เราทำเป็นลูกเต๋าข้างล่างแบบนี้ก่อนนะคะทำทั้งหมด5อันค่ะตัดเอ็นมา1เส้นนะคะสัก20-30 เซนค่ะใส่สีเขียวไป3เม็ดแล้วก็มัดแน่นๆค่ะดึงเอ็นมา1เส้นร้อยไปทางไหนก็ได้นะคะ
ให้เอ็นอยู่ใน1เม็ดนะคะแล้วก็ใส่3เม็ดทางซ้ายส่วนเม็ดที่3ลงมาค่ะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็น1ค่ะทางซ้ายใส่2เม็ดส่วนเม็ดที่2ค่ะเส้นทางขวาค่ะร้อยสอดเอ็นไป2นะคะแล้วก็ใส่1เม็ดส่วนลงมาค่ะเส้นทางขวาร้อยวนไปค่ะก็มัดแน่นๆเลยค่ะเราจะทำแบบนี้ทั้งหมด5อันนะคะต่อไปให้เราทำเป็นเส้นแบบนี้เราตัดเอ็นมา1เส้นค่ะใส่2มิลลงไป1เม็ดใส่6มิลลงไปกับเอ็นทั้ง2เส้นนะคะมันก็จะเป็นเหมือนล็อกเอาไว้ค่ะตัว2มิลร้อยจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนเอ็นด้านบนต้องโผล่มาที่เม็ดสีเขียววงตรงกลางนะคะมันจะอยู่หว่างกลางสีเขียวพอดีค่ะให้เอ็นอยู่ให้ตรงตำแหน่งค่ะแล้วก็ร้อยเม็ดสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยค่ะร้อยมาแบบนี้นะคะเป็นเส้นทำให้เหมือนกันแล้วเอามาร้อยประกอบกับตัวพวงมาลัยค่ะเอาอุบะทั้งหมดมาร้อยเข้าไปตรงกลางตรงนี้ค่ะเอ็นทั้งหมดจะมาโผล่ข้างบนนะคะให้เราร้อยเอ็นหากันใกล้ๆแล้วก็จับคู่มัดให้แน่นๆแล้วก็ร้อยเก็บเอ็นค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราจะทำตรงส่วนนี้ค่ะที่วงกลมสีแดงนะคะแบบนี้ค่ะ1ชิ้นนะคะตัดเอ็นมา1เส้นใส่4เม็ดส่วนลงไปค่ะเป็นลายเรียบๆขึ้นมา1เส้นค่ะความยาวก็คือให้นับเม็ดกลางได้7เม็ดนะคะพอครบ7เม็ดแล้วให้เราใส่ข้างละ1ค่ะแล้วก็ไปร้อยเชื่อมกับตัวพวงมาลัยนะคะร้อยเชื่อมไปเม็ดฝั่งตรงข้ามแล้วก็มัดเลยค่ะเอ็นทั้ง2เส้นร้อยขึ้นไปค่ะให้มันเชื่อมติดกับตัวพวงมาลัยนะคะแล้วเราก็ร้อยเก็บเอ็นทั้ง2เส้นให้เรียบร้อยค่ะก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะคะตัวพวงมาลัยไม่ใหญ่มากค่ะประมาณฝ่ามือนิดๆลายสีส้มวิธีทำจะมีแปะไว้ท้ายคลิปนะคะหรือใต้วิดีโอจะมีลิงก์ติดไว้อยู่ค่ะลายนี้ขนาดวงกลมตรงกลาง7เซนค่ะส่วนลายสีส้ม6เซนค่ะจะเล็กลงมานิดนึงค่ะลายสีส้มจบแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ